สวัสดีค่ะนี่คือพุทราป่านะคะเป็นพุทราที่เกิดเองตามธรรมชาติค่ะลูกดกมากๆเลยนะคะตอนนี้ลูกกำลังจะสุกค่ะถ้าลูกสุกนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดงค่ะลูกจะมีขนาดไม่โตมากนะคะเมื่อสุกนะคะจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะนำไปจิ้มกับเกลือสินเทานะคะหรือว่าทำพริกป่นนะคะใส่กับเกลือค่ะต้นแข็งแรงมากๆเลยนะคะเกิดเองตามธรรมชาติค่ะขนาดต้นไม่สูงมากนะคะแต่ว่าลำต้นจะมีหนามนิดหน่อยค่ะเวลาเก็บต้องระวังนะคะเป็นผลไม้พื้นบ้านค่ะที่มีประโยชน์นะคะมีวิตามินซีสูงค่ะตอนนี้ลูกก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะใกล้จะสุกแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ